우리는 무식 해갑이에요. 가만히 있어 와.ไม่กรีดพอมิสไม่กรีดพอมิสไม่กรีด เดโฟโบเลนคอนทาร์โบเลนคอนทาร์โบเลนคอนทาร์ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่เติมน้ำมัน ปั๊ม SK ครับผมปั๊ม SK ไม่พูดกว่าไม่ต้องพูด ตอนนี้ปุ๊บปั๊ม SK อาวินถ่ายว่าเติมแล้วเติมดีเซลนะครับ SK ตอนนี้ราคาต่อลิตรก็มันเข้ามามันเท่าไหร่อ่ะ 1,040 เราคิดถูกแล้วที่เราเลือกดีเซลนะมัน ไปแล้ว แก๊สโซลีนอ่ะ แก๊สโซลีนมัน 1617ถูกกว่า200 วอนก็6 บาทรู้สึกว่าในเกาหลีจะมี PS Oil ด้วยนะรู้สึกจะต้องเติมเองมันมีปั๊มจริงอ่ะไม่แน่ใจต้องเติมเองอ่ะ SK มีเด็กปั๊มเท่าไหร่แล้วราคา 70,000 แล้ว 70,000เนาะ 2,100 อันนี้คือครึ่งถังนะครับ ครึ่งถังลิตร 2,001ไงเขาก็พูดอยู่เมื่อกี้ เด็กชิมมันใช่ไหมครับ เอาไหนเหรอ10,000 70,000영수증เนี่ยเขาบอกว่าเอาใบเสร็จไหมเขามาให้ เอามาก่อนเก็บเอาไว้ นี่ ยัดมือนะครับ ขอบคุณก็ต้องไปเอาซื้อ มีใบเสร็จด้วย ไป ประมาณเท่าไหร่นะ2,001 70,000 วอน ตามไม่ได้เขาบอกไปได้แล้ว 2,001ประมาณกี่วอนนะจ๊ะ 7,000 วอนกูไม่มีเสียง70,000 วอน มันประมาณครึ่งถังประมาณแบบสมมติมี10 ขีดก็ประมาณ6 ขีดอะเติมเมื่อกี้แสดงว่าถ้าเต็มถังก็ราวๆ 3,000 กว่าบาทก็เหมือนบ้านเราปะ ก็ประมาณนั้นเพราะว่าอันนี้มันเครื่องเท่าไหร่นะ เครื่องมันใหญ่ เกมเครื่องมัน กิน ดีเซลอะ น้ำมันกว่า มาแล้วความรู้มันแล้วเราต้องการความรู้จากพี่เกมแล้ว แล้วอีเลิงรถคันนี้เครื่องเท่าไหร่ ไม่รู้ จบเลย 2,000 ได้บ้างหรือ 2,400ประมาณนี้ น่าจะ 2,000 แล้ววันนี้เรามีคนผิดธีมนะคะ แซ่เขาแต่ง ดู ตี ทั้งคันเขาคุมโทนเป็นโทนน้ำเงินส้ม อันนี้3 โทน แซ่แต่งตีมไปนี่ คนเก็บสตรอเบอรี่อีแต่ สตอรี่ แซ่ทาเวท แฮชแท็กเยอะจังเลยวันนี้ แซ่ทาเวท ให้ดูสภาพอากาศนะครับวันนี้ นี่วันนี้สภาพอากาศ อากาศไม่ค่อยแจ่มใสเท่าไหร่ ถ่ายเม็ดฝน วันนี้ฝนตกนะ วันนี้ฝนตกแต่เช้าที่จริงป้าบีบอกว่ามันตกตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะ กำลังจะบายบายครั้งห พี่ นึ่ง เกมถาม แล้วเราจะมุ่งหน้าไปที่สถานีรถไฟ มัน นะ มีที่ไหนมาบ้างอ่ะ จองซอน จองซัน จองซอน ไปปั่นจักรยานกัน จองซอนสเตชัน ไปปั่นเร็วไป ไปปั่นเรียวไบนะคะ ไปด้านล่างได้ด้วยแช่เสื้อเปียกกระลื่นเราเจอน้ำตกระหว่างทางที่ขับรถไปเราเลยมาแวะถ่ายรูปกันถ่ายรูปกับน้ำตกสวยๆเสียดายฝนตกไปหน่อยนะเลยเปียกๆเล่นกล้องสวยงามดูรถให้หน่อยตั้ง กลับมาตั้งนานเมื่อกี้พี่รถผ่านคันเดียวใช่ นุ่นนอนเมื่อเธอเหน็ดเหนื่อยใจ ที่ไม่ได้รักตัวฉันขอแค่ให้เธอไว้ใจ ผู้ชายคนนี้หวังดีกับเธอเสมอ เ
อยู่บนเรียวไบค์แล้ว อ่า ใช่ระยะทางที่เราปั่นนี่กี่กิโลคะคุณป้าม ระยะประมาณ 8 กิโลครับผม ใช้เวลาเราชั่วโมงหนึ่งนะครับ แล้วก็เรียวไบที่เมืองจงซอนนี้หรือเขาเรียกว่าโอราจิเรียวไบนะครับ ก็อยู่กลางเขาแล้วก็ทำเลเขาบอกว่าเป็นเรียวไบที่สวยอันดับต้นของเกาหลีเนอะไม่ว่าจะผ่านภูเขาผ่านลำธารผ่านหมู่บ้านนะครับผมก็มีบรรยากาศวันนี้ดูสภาพอากาศฝนตกจบใหม่ๆอ่ะมันทำให้อากาศเย็นเป็นหมอกเป็นจบใหม่ๆมีไอ้น้ำด้วยนะสู้บอกว่าเลยว่าฟินนะถ้าไม่ตกทำไมไม่สู้นะก็จะฟินถ้าไม่สู้ก็ไม่ฟินแล้วส่วนจักรยานเนี่ยเขาบอกว่าที่ห่างจากคันหน้าเนี่ย40 เมตรราคาตั๋วจะมี2แบบ มีแบบ 2 คนกับ 4 คน 4 คนเนี่ย 35,000 2 คันก็ 70,000 แต่ 2 คนเนี่ยลืมจำว่ะ ไปแล้วค่ะออกตัวแล้วค่ะ การปั่นจักรยานที่นี่นะคะ ไม่ใช่มาปั่นเมื่อไหร่ก็ได้ก็คืออันนี้มันจะเป็นรอบๆนะคะ มีรอบเช้ารอบที่เราอยู่เนี่ยก็คือรอบ 10 โมงครึ่ง รอบที่2ซึ่งมี5-6รอบ ใช่ มีประมาณ5รอบก็คือช่วงเนี้ยหน้าร้อนเนี่ยมันสว่างใช่ปะมันก็จะมี5รอบแต่ปกติแล้วมันจะมีอยู่แค่4รอบเพราะว่ามันมืดเร็วเป็นไงคะเรา หนาวมากเลย หนาว อากาศเย็นมากแอร์แบ็กอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ ทำไมเราต้องมาดูแล2 คนนี้คะ แล้วตอนนี้ปล่อยตัวด้านหน้าของพวกเรา ปั่นตามรางไปเรื่อยๆนะปั่นกันปวดขาเลยนะเหมือนตอนนี้เริ่มจะไปไม่รอดเพราะว่าลมแรงมากหนาวเลิงหนาวไหมเลิงหนาวมากเลยกูตาร้อน นี่เทปของปูซานของแท้ต้องเดินเข้าโมงสคูมีเมนูภาษาอังกฤษไหมนี่พิซซ่าสคูมีเมนู คิดว่าที่ร้านน่าจะเน้นเป็นในนี้มากกว่าสั่ง เธอโทรสั่งก็ระหว่างทางก็เดินส่งของไม่หยุดเนี่ยมีคุณลุงอยู่คนเดียวทำเองเสิร์ฟเองส่งเองชิคเก้นฟิลเลตทากาบี้หน้าไก่อยู่ในตลาดกลางเมืองเนาะเลี้ยวเราเข้ามาจอดไม่คิดอะไรก็เลยมาเจอร้านนี้ครับพิซซ่าสคูลบายคุณรุตนะครับเซฮายแล้วนี่คือช่วงเรามาให้ดาวคุณรุตกันดีกว่าว่าเราจะให้คุณรุตพิซซ่ากี่ดาวนะครับร้านนี้เราไม่ได้มาตามรีวิวนะเราแค่เดินเราก็มาได้แล้วเห็นคอนเซ็ปต์ร้านเขาออกแนวเป็นแบบพิซซ่าเด็กๆกันนะไม่ว่าจะจานอะไรจะทำแบบเป็นของเด็กๆตอนนี้เจ้าของร้านจ้องอยู่ว่าเราทำอะไรกันแล้วถ้าเราชูคะแนนน้อยโดนตกหรือว่า5 4 3 2 ให้คนเล่นใหญ่ก่อนมาถึงเต็มครับ 1 ราคาถูก 2 รสชาติมันก็โอเคนะ โอเค ก็ไม่เลยแย่ แล้วใครให้4 ดาวบ้างกำลังดีนะไม่ได้แบบวางเกินไปต้องให้เต็มก็ทำราคาแล้วอ่ะเก่งเท่าไหร่เก่งไม่5เพราะเขามองอยู่พี่ให้3เพราะปกติบีแดกซอสเป็นอาหารกลับบ้านเดี๋ยวเราจะไปซูวกันต่ออีกประมาณ2 ชั่วโมงกว่าใช่กำลังดีที่หิวก็เลยแวะเมื่อนี้ก่อนจะมีแค่เมืองทางผ่านนะครับโอเคเราจะกันที่ซอยไก่ทอดกับเบียร์และคืนนี้จะเป็นคืนแรกที่เราจะเป็นเทศกาลเมอร์ไลออนแล้วพบกันคืนนี้ครับอะไรนะสูเมื่อกี้ที่เมืองที่เราไปอะไรนะ
เมื่อกี้น้ำมันจากเมืองอะไรวะที่ เขาโทรแล้วเขาโทรแล้ว ทำไมเราไม่เคยมีบัตรกับเขาเลยวะ มีปัญหาทุกวันที่เกาหลีก็รถติดไม่ได้มีแค่ที่ไทย ตอนนี้เราอยู่ซูวอน ตอนนี้เรากำลังจะไปในวังทวาซองได้ ทุกช็อตปัง ผู้อยู่เบื้องหลัง พูดก็ต้องพูด ขาก็ต้องกลาง เป็นตากล้องเป็นล่างเป็นเนวิเกเตอร์ ตอนนี้เป็นไฮไลท์ของเมืองนี้คือถนนไก่ทอดครับผมเรียกว่าซอยไก่ทอดซูวอนนะครับซูวอนดังเรื่องไก่ทอดต้นตำรับครับโชว์ว่าอร่อยจริงหรือเปล่านะครับและแน่นอนไก่ทอดต้องคู่กับ เบียร์ไก่ทอดกับเบียร์เท่านั้นก่อนเฮ้ เดี๋ยวจะเข้ากับเบียร์มาตรงข้ามนู่นนะครับลองยัดไปก่อนไปพวกเราข้ามบาบูไฮเราเข้ามาขอไก่ทอดนะครับนี่ซอยนี้จะเต็มไปด้วยร้านไก่ทอดตลอด2ข้างทางนะครับผมเราไปร้านที่ชื่อว่าจีมินชิคเก้นนะครับผมจีมินชิคเก้นเขาบอกว่าเป็นร้านเด็ดร้านดีนะครับปึ้งจีมินดูแล้วก็ไม่ได้มีแต่ไก่ทอดอ่ะมันก็มีอาหารจีนด้วยใช่อันนี้เป็ดจีมินเห็นมันบอกอยู่มุมนู้นอ่ะจีมินใน GPS บอกว่าอยู่ด้านนู้นอ่ะจะถึงแล้วเนี่ยให้ดูเนี่ยมันคือร้านนี้ป่ะนี่อ่ะจินมีไม่บอกจินมีเนี่ยจินมีนั่นแหละนี่แหละ1981ร้านออริจินอลเขานะครับดูแล้วคนเยอะอ่ะป่ะลุยตัวเรามาชื่อจินมีจินมี1981นะครับเดี๋ยวเราหาโต๊ะก่อนนะเคาน์เตอร์ไก่ทอดนะครับมีชั้น2นะจ๊ะข้างบนนี่ชั้น2คุณก็ยังพอได้อยู่นี่ก็เต็มไปด้วยนี่แล้วนี่คือเมนูนะครับก็จะเป็นไก่ทอดปกติไข่เผ็ดแล้วก็เราสั่งแบบฮาร์ฟมาทั้งหมด2ชุดนี่เมนูเครื่องดื่มแล้วมีเบียร์สดด้วยมีเบียร์ขวดแล้วมีโชจูจ้ะเอาเบียร์สดปะ3,000 ซีซีไหม14,000แล้วก็ยอมรับเบียร์บิ๊กเกสอะไรรับเบียร์จะเป็นของไฮท์เบียร์นี่3 ลิตรครับ3 ลิตรไม่ลองแบบชิมมาก่อน เป็นน้ำจิ้มนี่เลยใส่น้ำจิ้มอยู่แล้ว จริงไม่งั้นไอ้พวกนี้มันจะเป็นพวกแก๊สมันจะไปอยู่ในร้านบอกว่าการกินไม่ต้องมีฟองพวกนี้กินเรื่องมากช่วยด้วยมีคนช่วยด้วยคุณขอโต๊ะเสิร์ฟได้ที่ทีมเบเกียไปอยู่ด้วยกันมันจะไม่กินเบียร์มีฟองคุณกันเราสัตว์ใหญ่ไม่ได้มึงไม่รู้หรอกกลุ่มนี้ ต้องแต่งเรื่องเพิ่มอยู่ใน6แล้วร้อน โชว์ ถัดไปที่แบบเบียร์ที่2จานเป็นคนเที่ยวทุกคนยกแก้วเหรอ ยกโต๊ะดีนี่ยังคิดไม่ทันเลยโอ้โห ร้านไก่ทอดจินมีครับประจำเมืองซูวอนเป็นร้านที่สร้างตั้งแต่ปี1981เรามาดูกันว่าไก่ทอดร้านนี้อร่อยกว่าทอดหาดใหญ่ไหมราคาทั้งหมดคือ 76,000แล้วคนละ 19,000 เรา11,000เองก็300และ1 2 3เอา4หมดเลย เลยเหรออันนี้5เลยเพราะว่าก็อร่อยดีอ่ะมันก็คืออร่อยแล้วไก่ทอดอ่ะแล้วก็บริการร้านค้างกว้างขวางที่4แอบเห็นหน้าพนักงานเซ็งผู้หญิงคนหนึ่งเซ็งคนหนึ่ง
แล้วมีใครจะติดเรื่องรสชาติอะไรไหม รสชาติไม่ติดรสชาติไม่ ใช่เลย อันนี้แค่นี้ เท่ากับว่าร้านนี้สมควรหรือไม่สมควรมา สมควร มาอย่างยิ่งถ้าได้แวะมาที่เมืองซูวอน ขนาดนี้ไม่แห้ง ก็ ซอสเผ็ดเขาไม่ได้เผ็ดมากอะไม่ได้เผ็ด ไม่ เผ็ดจน ค่อยเผ็ด อะ ออริจินอลอร่อย ออริจินอลอร่อย วาซาบิทีเด็ดเลย แต่แปลกตรงไอ้นี่ น้ำจิ้มวาซาบิ ใช่น้ำจิ้มวาซาบิ ก็แกเรียนดิก็ที่เห็นนี่คือส่วนใหญ่จะเป็นไก่ทอดเท่านั้นนะครับในเวิร์กนี้จะอยู่ใกล้ๆกับคลองของเมืองซูวอนตรงนี้ด้านล่างนะครับผม ก็มาเลือกไก่ที่ร้านนี้แล้วก็ลากลงไปกินในคลองนี้ แต่แนะนำว่า ไม่ใช่แนะนำให้มาจิมมี่นี่แหละเพราะดูแล้วใหญ่ที่สุดแล้วก็คนเยอะที่สุดแล้วในบรรดาร้านแถว ก็แบ นี้ บ ครับ พื้นที่ก็กว้างขวาง ที่สำคัญเจอคนไทยไหมเจอฝรั่งไหมไม่เจอเลย ไม่เจอ น่าจะเป็นร้านรักของคนเกาหลีจริงๆใช่โอเคงั้นเดี๋ยวคืนนี้ไปไหนกันต่อคืนนี้ก็ไปย่านแหล่งอบายามุกในเมืองซูวอนอยู่ใกล้โรงแรมเรานั่นเองขอเพลงชิวๆต่อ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 แบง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 แบ
แบงแบงแบง แดกเส้นผิดตีน แต่มาม่า600ยี่เที่ยชอบแต่ของแพงก่อนเลยของแพงแล้วก็เป็นคนรวยก็มีโค้ช วัดทำยูโค้ดจิบโมงเช้าจิบโมงเช้าปิด7 โมงเช้าเปิดกี่โมง8 โมงกดข้ามมา7 โมง เล่นใหญ่กว่ากูอีกเล่นใหญ่กว่ากูอีก แดดส้มตำส้มต โอ้ย แหมพวกพี่มาแล้ว ำมาละ อะไรวะเฮียชนแบบ 84 วันที่เหลือ พวกนี้ผัดของเราได้ไหมอ่ะกินเหล้าไปหมด รู้แล้วแต่หน้าที่ก็จะเสียค่าปรับต้นเช่า ให้เลยอีดอกอันเนี้ยให้เลย ไม่น่าจีนนะหน้าเกาหลีโบราณ โยมาบา ไม่ได้แดกคนเดียวในโรงพยาบาล เหรอ สั่งไปครับสั่งเลยได้ ได้จานแม่แดกโรงพยาบาลเพื่อนผัว กองเปรี้ยวแล้ว เสียงฟ้ามาเปียงมาเปียงมาเปียงเนี่ยมันเนี่ยขั้นไหนอ่ะ ไม่มีขั้นนะขั้นเลย มึงลื่นพาผู้ใหญ่กลับบ้านด้วย ไหนอ่ะ ตาว่าแบบคืออายเฮ้ยขอท่าเต้นดิไม่ได้ผ่านไปบทอะเวลาบทเจอผู้ชายบทบทอีก พอเหี้ย คือสภาพอีกีนนะคะ มึงง่วงมากเลยอ่ะ แต่พรุ่งนี้มึงตื่นหรือไม่แห้งนะโซจูอ่ะประสบการณ์นะ หนึ่งสอง อันนี้ละมือโลดนะคะ มือโลด มาเร็วไม่กรีดพอมิสไม่กรีดไงสัญญาไม่กรีดแต่พวกมึงต้องมาให้ครบ เดี๋ยวคือมีสตินิดนึงนิดเดียวทีนี้ มานี่ เฮ้ยอีแตกอีตั้มมีแซดอยู่ไหน มันไปเอาแก้วนี่มันมาแล้วเนี่ย รอแป๊บนึง กูไม่เชื่อหรอก แก้วให้มึงแดก กูไม่ใช่ละคนอย่างมันนะหลับไปแล้ว
มันเดินผ่าน อีตามอีแซด พี่ตั้มเดินไปแล้วเมื่อกี้ ไม่จริงอันนี้คือวิญญาณ ผ่านน้องไปแล้ว พูดไปเรื่อยเราอ่ะตั้มอ่ะ ใครเจมคนอย่างใคร คนอย่างใครอ่ะ คนอย่างตั้มอ่ะต้องมาแน่นอน กูเชื่อว่ามันต้องมาเพื่อนกูรักมาก เมื่อไหร่จะมาเนี่ยเรื่องเยอะทำอะไรอ่ะ เลิกใจเย็นๆเลิกเลิก ทำอะไรอ่ะ เลิกใจเย็นๆเลิกใจเย็นๆเลิก เลิกหรือร้าน ลา พอมิสไม่กรีด เกมเอาป๊อปคอร์น โอ้โห เดี๋ยวก่อนตายแล้ว ลาสทิปลาสทิป นี่บอกว่าร้านคิดสมัยที่เกมกูอยากไปสวนสนุก กูปวดฉี่เดี๋ยว นี่พรุ่งนี้ไปสวนสนุกล้าง กู ไง อยากไปสวนสนุกล้าง กูไม่อยากฉี่แตกเตือนแล้วนะ กูไม่อยากฉี่แตกเตือนแล้วนะ เตือนแล้วนะ เตือนแล้วนะ คืออะไร กูจะไปฉี่เตือนแล้วนะ เตือนแล้วนะ ไม่ก็บอกเลยว่าเตือนแล้วนะ เดินแล้ว เตือนแล้วนะมาลองเถอะ คุยกับ ตั้มแบรนด์กระหลัดพง มึงคุยกับใครมึงคุยกับใคร ตามนอนเถอะ ถ้าไม่นอนแบรนด์กระหลัดพงสร้างเรื่องแน่ เฮ้ย มึงเมาว่ะตามเมาจริงโอ้ยกูไม่ไหวแล้วกูเมาว่ะ ก็ไปนอนดิโชคดีก็ได้เนี่ย ดีออก เฮ้ยจริงเมาว่ะ นัดกูเพื่อนมึงไงนัดกูเพื่อนมึงกลับไปกลับห้องมึงไป